เดินได้เลยอยากไข่ชามเลยกรอบพริกน้ำส้มเอาพริกเยอะๆเหมือนเดิมขาประจำแล้วก็ผัก6 ถุงใส่ถุงที่ติดต้องทอนไหมครับทุกอย่างเป็น10 ถุงเนี่ยลดมาถึงแล้วนะต้องใหญ่จังข้าวไข่ข้าวหลังใหญ่จัง